สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับหลายปัญหาเลยนะหลายคนเลยนะครับเวลาเชื่อมเหล็กท่อนะกับวันไหนเนี่ยนะครับมันมักจะไม่ค่อยติดนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรตามผมมาเลยครับหลักๆนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าเนื้อผิวงานนะครับกับการตั้งไฟนะฮะถ้าตั้งอ่อนเกินไปเนี่ยบางทีรอยเชื่อมมันจะไม่ติดนะแต่มันจะไม่ทะลุนะแต่ถ้าตั้งแรงเกินไปมันจะทะลุแต่มันจะติดว่าง่ายงั้นนะครับถ้าไม่ทะลุนะติดนะครับขึ้นอยู่กับความหนาของเหล็กด้วยนะเหล็กตัวนี้กับตัวนี้นะครับตัวนี้ซึ่งความหนาไม่เท่ากันดูนะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างจะงานค่อนข้างจะทำยากนิดนึงเพราะว่าตัวนี้บางกว่าตัวนี้นะครับเวลาเราไล่เราก็ต้องไล่จากบ่อหลอมจากตรงนี้จากตัวที่เหล็กหนานะครับลงไปหาตัวที่เหล็กบางนะแล้วก็ผิวเนื้องานนะครับต้องขัดเอาไอตัวกาบาไนท์เนี่ยนะครับออกให้หมดเลยนะขัดให้เกลี้ยงๆเลยนะครับเนี่ยขัดตามเนี้ยนะตามขอบแนวเชื่อมนะครับขัดให้หมดแล้วมันจะเชื่อมง่ายครับเรามาดูกันเลยครับเชื่อมกันเลยตั้งไฟนะครับนะก็ลองตั้งที่120ก่อนนะครับถ้ามันแรงเกินไปก็ลดลงนะครับลังเปียอธิบายตอนคัดกันเลยด้วยตอนคัดแต่เดียวมันใส่นะไม่จำเป็นอธิบายไปทำให้มันได้ยาวๆทีตอนแรกก็ท้ายไปเลยท้ายแฉไปเลยท้ายแฉอยู่นะครับแล้วก็เชื่อมให้ติดก่อนแล้วก็มาเดินแนวสวยอีกทีหนึ่งนะฮะก็เศษที่สลักนี้ก็ต้องขูดออกแล้วเอาแปรงนะครับแปรงนะครับก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะครับนะถ้าจะเชื่อมไม่สวยก็เชื่อมอีกสักรอบ2 รอบก็ได้เก็บแนวให้สวยนะแต่ผมเน้นใช้งานก็เลยเอาแบบนี้ครับหนาๆไว้อย่างนี้แหละนะครับหวังว่าคุณได้เทคนิคดีๆไปบ้างนะครับนะจากการเชื่อมท่อกาบาไนท์นะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าสินค้าตัวใดใช้ในคลิปนี้นะครับหาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ